วัสดีค่ะคลิปนี้พามาดูแมวทานมังสวิรัตินะคะแมว2 ตัวนี้ชอบมากๆเลยค่ะผลไม้ที่มีรสหวานนะคะแล้วก็อาหารที่ประกอบจากเห็ดนะคะเห็ดทุกชนิดนางชอบมากเลยค่ะแปลกนะคะแต่บางบ้านก็คงจะมีนะคะแมวที่ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์เลยมาดูกันค่ะดูนางทานอร่อยน่าดูค่ะจบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เอาความน่ารักของน้องเหมียวมาฝาก